Okay, hello everyone. This is my first clip, so I'm not sure it will be okay or not. Okay, let's try. โอเค อย่างที่บอกไปว่าจะมาเรียนกันนะคะใน Unit 4 ซึ่งตอนนี้เราถึงหน้า 70 แล้วใช่ไหม page 70 นะคะ มาเริ่มดูกันเปิดหรือยังเปิดหนังสือหรือยังถ้าเปิดแล้วก็โอเคมาเริ่มอ่านอยากจะเรียกให้อ่านจังเลยอะ ต้องอ่านคนเดียวแล้วเนี่ยโอเคก็ได้โอเคนี่เป็นบทสัมภาษณ์นะคะของหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่อง international migration มา start with เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงมีคำศัพท์ vocab มาให้ด้วยสำหรับพวกที่ไม่ได้นะโอเคมาสิโอเค I'm from Yunnan. When I was 14, I was sold to work as a domestic worker. I had to do every kind of work you could think of apart from usual housework. เขามาจากยูนานใช่ไหม When I was 14, I was sold. I was sold. นี่เป็น passive นะคะเป็น passive ก็คือถูกขายใช่ไหมคะ as a domestic worker domestic คือ in the country หรือว่า in house หรือว่าในบ้านก็คือทำงานบ้านนั่นเองใช่ไหมคะ I had to do every kind of hard work you could think of apart from usual housework ก็คือทำงานหนักทุกอย่างที่ไม่ใช่งานบ้านทั่วไป The boss was really bad. On the very first day, he forced me to have sex with him. เขาถูกบังคับใช่ไหมคะ He forced me to have sex with him. ถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย Later, I decided to quit the job and ended up working illegally in the nightclub in Bangkok. ก็คือ decided to quit แปลว่าอะไรอยู่นี่นะ quit ก็คือเลิกหรือออกจากงานใช่ไหมคะ decided to quit the job and ended up working illegally ก็คือทำงานอย่างผิดกฎหมายถูกต้องไหมทำงานอย่างผิดกฎหมาย in the nightclub in Bangkok I had to do whatever my new job told me to do because I lacked legal document ขาดแคลนใช่ไหมคะ I lacked legal documentation ก็คือไม่มีเอกสารที่ถูกกฎหมาย however I sent my parents a lot of money to build a new house ยังไงก็ตามเขาก็ได้ส่งเงินจำนวนมากเพื่อที่สร้างบ้านใหม่ใช่ไหมคะให้ parents unfortunately แปลว่าอะไรอยู่ไหนunfortunately ก็คือ unlucky นั่นเองนะคะ I got pregnant ก็คือเขาท้อง and once my belly started to get too big I was kicked out once my belly started to get too big เดาสิ pregnant อะไรจะ get bigger belly ก็แปลว่าท้องใหญ่ขึ้นนั่นเองใช่ไหม Now I have so many problems and my return home is full of difficultiesมีปัญหามากมาย My return home ก็คือการกลับบ้านของฉัน is full of difficulty ก็คือเกิดความยากลำบากเกิดปัญหาขึ้นมากมายนะคะ This is from 18-year-old migrant from Yunnan เขาไม่ได้สะกดผิดนะคะ 18-year-old ถูกแล้วนะคะเหมือนอย่างเช่นถ้าถามว่าขับรถไปเชียงรายใช้เวลาเท่าไหร่ก็จะบอกว่า it's 3-hour drive นะคะ 3-hour drive ก็คือเหมือนเป็นบอกเวลานะคะอันนี้ก็เหมือนการบอก 18-year-old migrant นะคะก็คือขยาย migrant นั่นเองต่อไปมาต่อกัน generally
ใครไม่รู้ศัพท์ดูฝั่งนี้เอาเองนะคะนี่ไม่จริงๆไม่จำเป็นต้องทำให้เลยนะไอ้ฝั่งเนี้ยgenerally this mobile population lives at home not knowing for certain how they will live their lives in the destination country ก็คือmobile ก็คือเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ population ประชากรที่เคลื่อนที่ก็คือ migrants นั่นเอง live their homes not knowing for certain ก็คือไม่รู้แน่ชัด certain อยู่ไหน certain ไม่รู้ชัดเจน how they will live their lives in destination country ก็คือยังไม่รู้ว่าพอไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะ migrant girls and women work in factories shops sex work and as domestic worker ก็คือคนย้ายถิ่นฐานผู้หญิงหรือเด็กเนี่ยเด็กผู้หญิงก็จะทำงานใน factories โรงงานในร้านหรือว่าขายบริการทางเพศใช่ไหมหรือว่า as domestic worker ก็คือทำงานบ้านส่วน male migrants find jobs in fishing and agriculture industry or as day laborers ก็คือเหมือนอย่างเช่นที่เราเคยเห็นแถวเขาเรียกว่าอะไรแยกอัสดาธรมั้งที่จะมีday laborers นะคะไปอยู่แถวนั้นเมื่อก่อนก็คือไปหารับจ้างรายวันใช่ไหม Besides นอกจากนั้น nearly all migrants are vulnerable to exploitation and abuse without protection vulnerable คืออยู่ไหน vulnerable on air นะคะ vulnerable to exploitation ก็คือ exploitation ก็คือการถูกเอาเปรียบนะคะก็คือถูกเอาเปรียบได้ง่ายใช่ไหม and abuse without protection นอกจาก abuse ก็คือ abuse without protection ด้วยไม่ได้รับการคุ้มครองด้วยนะคะ for instance sexual abuse and confiscation of documents ก็คือ confiscation ก็คือการถูกยึด documents ก็อาจจะถูกยึดพาสปอร์ตถูกยึดเอกสารสำคัญต่างๆไว้นะคะเพราะว่าเป็นแรงงานผิดกฎหมายใช่ไหม Also migrant workers often work in substandard conditions substandard condition ก็คือเป็นต่ำกว่ามาตรฐานนะคะเป็น condition work condition ที่ต่ำกว่ามาตรฐานbecause the enforcement of labor standard in GMS is generally work นะคะก็คือเหมือนกับการบังคับใช้แรงงานตามมาตรฐานเนี่ยมันอ่อนแอนะคะเหมือนกับก็คือกฎหมายการบังคับใช้เนี่ยมันค่อนข้างอ่อนแอนั่นเองนะคะ moreover language ไปไหนแล้วmoreover language and cultural barriers cause the marginalization of migrants marginalization ก็คือถูกลดความสำคัญนะคะก็คือภาษาและ culture barriers อุปสรรคทางด้านภาษาและวัฒนธรรมก็เป็นเหตุให้เกิดการลดความสำคัญของ migrants ด้วยเหมือนกันนะคะก็เหมือนกับเกิดการ discrimination เกิดขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้เป็นสัมภาษณ์ของNGO staff นะคะต่อไป the large flow of migration in Greater Mekong Sub-region or GMS result from disparities in both economies and societies in this region นะคะ large flow large ก็คือใหญ่ใช่ไหม flow ก็คือเหมือนการเคลื่อนก็เหมือนกับการเคลื่อนตัวของผู้อพยพนะคะที่เข้ามาสู่ greater Mekong Sub-region เนี่ยเป็นผลมาจาก disparity ก็คือจำได้ไหม disparity ความแตกต่างใช่ไหมคะ in both economy and society ก็คือทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมในแถบนี้นั่นเองนะคะ The decision to move between these borders involves overlapping push and pull factors including economic survival
war politics personal problems and opportunities abroad นะคะการตัดสินใจ to move between borders ก็คือborder ก็คือเป็นแนวชายแดนใช่ไหมคะ to move ก็คือการเคลื่อนย้ายนั่นแหละประกอบไปด้วย overlapping push and pull factor overlapping ก็คือเหมือนซ้ำๆกันนะคะ push and pull factor ก็คือเกิดปัญหาซ้ำๆกันในหลายประเทศนั่นแหละใช่ไหมซึ่งมีทั้งปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะการ war คืออะไรนะเขาเรียกสงครามใช่ไหมคะ politics การเมืองแล้วก็ personal problems แล้วก็โอกาสที่จะได้อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ international migration is similar to internal migration since both have benefits and drawbacks มาอีกแล้ว benefits and drawbacks จำได้ใช่ไหม advantage and disadvantages นะคะ since ในที่นี้ไม่ใช่ตั้งแต่นะ since เพราะนะคะหรือว่าประมาณว่าเนื่องจากอะไรอย่างนี้นะคะ international migration มีความคล้ายคลึงกับ internal ก็คือมีความคล้ายคลึงกับการอพยพภายในประเทศนะคะเพราะว่าหรือว่าเนื่องมาจากทั้งสองทั้ง internal กับ international migration มี have benefits and drawbacks นะคะ migration helps the receiving country overcome internal labor shortage นะคะการอพยพ helps receiving country ก็คือประเทศที่รับผู้อพยพเข้ามาเนี่ยให้ผ่านพ้นปัญหา internal labor shortage นะคะ shortage ก็คือนี่ขาดแคลนนะคะก็คือการขาดแคลน on the other hand it helps alleviate the unemployment in the sending countries ในขณะเดียวกันนะคะก็ช่วยให้ปัญหา unemployment in sending country เนี่ยคือ alleviate เนี่ยคล้ายๆกับ relief นะคะก็คือเหมือนให้หมดปัญหาไปโล่งใจขึ้นหรือว่าทำให้เกิดความราบรื่นมากขึ้นนะคะในส่วนของปัญหาการว่างงานนะคะ further funds sent to migrants household reduce poverty in the country of origin นอกจากนั้นเงินที่ถูกส่งไปที่บ้านของผู้อพยพก็ยังลดปัญหา poverty in the country of origin ก็คือ country ที่เขาจากมานะคะ however these benefits do not come without negative consequences อย่างไรก็ตามใช่ไหมผลประโยชน์เหล่านี้ก็do not come without negative consequence ก็คือยังไงก็ต้องมีผล negative ตามมานะคะ The legal channels for labor migration are complex and costly ก็คือการจะทำให้แรงงานที่อพยพมาเนี่ย legal ก็คือทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยช่องทางที่จะทำให้แรงงานถูกกฎหมายเนี่ยมันทางยุ่งยากและ costly นี่หมายถึงแพงนะคะนี่ complex and costly thus ดังนั้น many migrants become irregular or undocumented migrants นะคะก็คือกลายเป็นคนที่ไม่มีเอกสารนะคะ resulting in vulnerability to exploitation and low wages นะคะก็คือทำให้มันง่ายต่อการถูกเอาเปรียบแล้วก็ได้รับแรงงานขั้นต่ำแรงงานที่ไม่ใช่แรงงานขั้นต่ำแรงงานที่ถูกนะคะอันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์ของ Thai Social Researcher ก็คือเป็นนักวิจัยสัมภาษณ์จากนักวิจัยนะคะบทสัมภาษณ์สุดท้ายมาจาก local labor นะคะ local labor ก็คือแรงงานที่
ที่อยู่local ก็คือเหมือนเป็น native นะคะ Those migrants can accept very low wage like 140 baht a day and inferior conditions นะคะก็คือเขาพูดถึง migrants ผู้อพยพเหล่านั้นสามารถยอมรับ very low wage ประมาณ140 บาทต่อวันแล้วก็ inferior condition inferior จำได้ไหม inferior ก็คือเหมือนกับต่ำกว่าใช่ไหมคะก็คือยอมรับเหมือนยอมรับกันดูถูกหรือยอมรับcondition ที่ต่ำกว่า they are illegally staying here so they must do anything they are told and that's good for employers เขาอยู่อย่าง illegally ก็คืออยู่ที่นี่อย่างผิดกฎหมายฉะนั้น so they must do anything they are told เห็นไหม they are told นี่มาอีกแล้ว they are told เป็น passive นะคะถูกประทานก็คือ they are told ก็คือถูกบอกใช่ไหมเขาจะต้องทำ anything ที่เขาถูกบอกเพราะว่าเขาทำงานอย่างผิดกฎหมายไง so that's good for employer ซึ่งมันเป็นผลดีต่อ employer ก็คือผู้จ้างที่ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ but as being one of the local laborers I must accept that it's not good for us แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น local labor เขาก็ต้องยอมรับแล้วก็มันไม่ดีสำหรับเขาเพราะว่าเหมือนกับว่านายจ้างมีทางเลือกใหม่ใช่ไหมคะ employers prefer to hire them more than us who demand higher wage and better working condition ค่ะก็คือ employer เนี่ย prefer ก็คือชอบมากกว่าใช่ไหมคะ prefer to hire them ก็คือ hire นี่คือจ้างนะก็คือชอบที่จะจ้างmigrants มากกว่า local labor เพราะว่า local labor demand higher wage ก็คือต้องการ demand คือต้องการนะคะ higher wage ก็คืออยากได้ค่าจ้างที่สูงกว่านี้แล้วก็ better working condition นะคะเข้าใจละเหนื่อยอ่านเองทีนี้อ่านเสร็จแล้วให้เวลาตัวเองสิดูตามด้วยนะให้เวลาตัวเองmatch 3 นาทีในการ match activity 1 อ่านจบแล้วมี vulnerable exploitation confiscation marginalization จำได้ไหมแปลว่าอะไรเนี่ยอ่านไปให้จำไม่ได้อยู่แถวนี้มีครบหรือเปล่า confiscation exploitation vulnerable จับเวลาเองนะคะ pause เองต่อไป kicked out line 12 kicked out แปลว่าอะไรUnfortunately I got pregnant and once my belly started to get too big I was kicked out นั้น kicked out น่าจะแปลว่าอะไรใส่เองนะต่อไป both in line 35 both International migration is similar to internal migration since both have benefits and drawbacks. Both refer to อะไรทำเอง alleviate บอกไปแล้วด้วย alleviate in line 38 On the other hand, it helps alleviate the unemployment in the sending country แล้วก็อันสุดท้าย who in line 53 อยู่ไหน who นี่ who in line 53 refer to อะไรเดี๋ยวunderline ให้ค่ะ
kick out แล้วก็คำว่า both ได้หรือยังลองทำเองแล้ว pause ทำเองนะคะ pause แล้วค่อยตอบสำหรับคนที่เสร็จแล้ว pause เวลาเองนะ kick out ก็คือไล่ออกนั่นเองนะคะหรือว่า fired มีอะไรอีกyou got fired นะคะก็คือการไล่ออกหรือว่า sacked ค่ะ both kicked out เนี่ยพอท้องโตก็ถูกไล่ออกนั่นเองนะคะ both อันนี้น่าจะง่ายนะ internal and international migration ใช่ไหมคะก๊อปได้ไหมที่พิมพ์both ในที่นี้ก็คือ international migration and internal นะคะตัวใหญ่ไปหน่อยนึงโอเค alleviate ก็คือ relief หรือว่า smooth หรือว่า ease ก็ได้นะคะ ease who ในที่นี้ก็หมายถึงlocal laborer นั่นเองนะคะก็คือเขาบอกว่า employers prefer to hire them more than us who อะไร who demand higher wage ใช่ไหม who demand higher wage ก็คือต้องการค่าแรงที่สูงขึ้นฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น local labor นะคะได้ไหมหรือว่าถ้าใครตอบว่า us ก็ให้ผ่านนะต่อไปมาดูคำต่อไปนะคะเขาบอกว่า read the text again ทีนี้อ่านเองแล้วก็ take notes on the main points of the text นะคะซึ่งถ้าจำได้ของ internal migration ไม่ใช่อยู่ในนี้แบบนั้นของ internal migration เขา take notes ถึงอะไรจำได้ไหมเขา take notes ถึง cause and effects of internal migration ถูกไหมจำได้ไหมมาไหมอันนี้แล้วกันอันนี้ที่เรียนไปคลาสตอนไม่ใช่คลาสที่แล้วครั้งที่เราพูดถึง internal migration ใช่ไหมคะในประเทศซึ่งในบทนั้นอ่านถึงเรื่องของภาคอีสานดังนั้นเขามี cause and effects of migration ใช่ไหมคะซึ่งอันนั้นเป็น cause and effect of migration ในภาคอีสาน in northeast of Thailand ถูกไหมทีนี้อันนี้มาแล้วหรอเดี๋ยวก่อนนะคะมาแล้วจริงด้วยค้างตรงนี้ค้างตรงนี้นะคะก็คือ cause and effect causes and effects of migration ถูกไหมทีนี้ที่เราจะทำตรงนี้
บอกเลยว่ามันก็คือ cause and effects of migration in Greater Mekong Sub-region ให้นักศึกษานะคะ pause เองแล้วกลับไปอ่านอีกครั้งแล้ว take notes วิธี take notes คล้ายๆกับlesson ที่แล้วดูนะเห็นไหมมี cost แต่ในที่นี้เขามี benefits ใช่ไหมคะเป็น cost ควรจะเป็น cause and effects แล้วมันก็มีทั้ง push กับ pull factor ถูกไหมนั้นบทนี้นักศึกษาจะต้องอ่านเองแล้วเขียนเองว่า push factor กับ pull factor มีอะไรบ้างแล้ว effect ของมันเป็นอะไรบ้างหลังจาก pause แล้วนะคะเรามาดู causes and effects ในตัวหนังสือใหญ่ขึ้นอยู่ก็ใหญ่ขึ้นcause นี่ push factors ได้อะไรบ้างได้ไหมและ pull factors effects จะบอกว่าจาก effects เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ที่ส่งผลให้หนึ่งคือ sending country สองก็คือ receiving countries และสามก็คือ effect จาก effect ของ migrants ถ้าคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้ pause ยังไม่ได้อ่าน pause แล้วก็กลับไปทำนะคะแล้วเดี๋ยวมาต่อใหม่พอยังทำหรือยังควรจะให้เวลาตัวเองประมาณ 5-10 นาทีนะคะในการ take notes อันนี้คือขั้นตอนของการ take notes นะทีนี้ลงมาดูสมมติว่าได้แล้วนะ push factors มีอะไรบ้างกลับไปดูไหม push factorsเห็นไหมคะ push and pull factors เขาบอกว่า overlapping push factors economic survival war politics personal problems อันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นอะไรคะสีอะไรดีสีหน้ากันเป็น push factor เอาเปลี่ยนสีกว่า push factors ก็คือส่งให้คนออกไปอยู่ข้างนอกถูกไหมในขณะที่ opportunities ก็ต้องเป็น positive ใช่ไหมคะ opportunity ก็คือโอกาสก็ต้องเป็น positive ฉะนั้นโอกาสนี้ก็เป็น pull factor หาได้ไหมเอา
มาเขียนกันนะคะ push factors มีอะไรนะ economic survival war politics แล้วก็ personal problems นะคะทีนี้ pull factor เดี๋ยวจะไม่เห็นความแตกต่าง pull factors ก็คือ opportunities abroad นะคะหาได้ไหมทีนี้ effects ของ sending country มีอะไรบ้างตะกี้ไปไหนsending countries ก็มาหา sending country อยู่นี่ฉะนั้นให้อะไรนะคะ alleviate unemployment นะคะอันแรกใช่ไหม alleviate unemployment ได้หรือเปล่า sending country alleviate unemployment มีอีกไหมกลับไปดู further เห็นไหมคะ furthermore fund sent to migrants household to reduce poverty เดี๋ยวนะเอาสีอะไรล่ะeffects เอาสีเหลืองแล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้ NW alleviate unemployment แล้วก็ reduce poverty เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีต่อไป receiving country มีอะไรบ้างไปดู receiving country อยู่นี่ receiving country ก็คือ overcome internal labor shortage ถูกไหมคะมาใส่ overcome internal labor shortage มีอีกไหมreceiving countries overcome internal labor shortage แล้วปัญหาด้านอื่นมีไหมปัญหาด้านอื่นนี่ก็คือ local ใช่ไหมคะ local ก็คืออาจจะเราสามารถรวมอันนี้อยู่ในlocal ก็คือ receiving country ได้ถูกไหมคะเพราะว่าเป็น local labor นะคะ local labor ทำให้มีงานน้อยลงใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับ less employment for local workers หรือ local laborers ถูกไหมได้เปล่าอันนี้คือปัญหาอีกข้อหนึ่งใน receiving country นะคะก็คือ less employment หรือว่า
illegal labor ตัวหนังสือให้มันน้อยลงโอเคทีนี้ต่อไปต่อผลสำหรับ migrants นะคะ migrants มีอะไรบ้าง migrants เราไปหาจากไหนไปหาจากนี่เขาต้องทำยังไงบ้าง working illegally ถูกไหมคะ working illegally แล้วก็ทำไมเขาถึง working illegally ก็คือ lack of legal documentation แล้วมีอะไรอีกหลังจากนั้นพอไม่มีเห็นไหมคะ besides ก็คือนอกจากนั้นพอไม่มี legal documentation ก็ทำให้ vulnerable to abuse หรือว่าโดน exploitation and abuse ได้ไหมเราจะใช้มาตั้งแต่นี้เลยก็ได้ vulnerable to exploitation and abuse นะคะแล้วก็ปัญหาด้าน discrimination ก็มีอีก marginalization of migrants อันนี้ก็คือปัญหาของเขาถูกไหมคะเอามาเขียนซิอะไรบ้างนะworking illegallyแล้วก็ lack of legal documentation เสร็จแล้วมีอะไรนะต่อจากนี้ก็คือ vulnerable to exploitation แปลว่าอะไรถูกเอาเปรียบนะ and abuse แล้วก็ marginalization of migrant ตามเขาโอเคย่อลงก่อนตามนี้หาได้ไหมคะมาดูนะคะ push factors ลดตัวหนังสือลงมาหน่อย pull factors ก็คือ causes and effects นะคะหาได้ไหมถ้าหาได้ก็ถือว่าโอเคทีนี้สิ่งที่จะให้ทำต่อจากนี้แน่นอนก็คือจะต้องไปเขียน paragraph นะคะใน activity 2 from your notes นะคะ write a paragraph about main points discussed in the text นะคะ main point discussed in the text ก็คืออะไร causes and effects of migration in GMS Greater ในของ sub-region นั่นเองนะคะใครจดไม่ทันจดเลยนะ causes and effects sorry นะคะแป๊บนึงมันจะได้ให้พอดีหน้าก็จะได้ pause ไว้แล้วก็จดลงไป causes and effects หลังจากที่จดเสร็จแล้วก็ไปทำ step อันนี้คือ step 1 ถูกไหม step 1 take note step 2 ไปเขียนเป็น paragraph ไม่ใช่เป็น paragraph sorry ไปเขียนเป็น sentences ของแต่ละอันใช่ไหมคะ
จะเขียนแยกไหม push factor 1 ประโยค pull factor 1 ประโยคหรือว่าจะเอา causes 1 ประโยคไปเลยแล้วก็ effects แต่ว่า effects ค่อนข้างจะเยอะฉะนั้นจะต้องแบ่งเป็นหัวข้อไปถูกไหมคะทีนี้สิ่งที่สำคัญอย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึง causes and effects of migration สิ่งที่สำคัญในการเขียน paragraph ทุกครั้งก็คือ topic sentence ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นจะเขียนว่าอย่างไงในนี้เรามีแค่ causes and effects เราน่าจะเขียนtopic sentence ว่าอะไรลองเขียนคิดดูนะคะแล้วก็เขียนลองคิด topic sentence และเขียนpause ไว้นะหลังจาก pause เสร็จแล้ว pause หรือยัง pause เสร็จแล้วลองมาดูนะคะถ้าจะเขียนง่ายๆอย่างง่ายๆนะก็เขียนว่าThere are many causes and effects of migration in GMS อันนี้อย่างง่ายอันนี้คือ topic sentence ถูกไหมคะดูเพราะว่า paragraph ที่เราจะพูดถึงเราก็จะพูดถึงแค่ causes and effects of migration in GMS ถ้าจะเพิ่มเป็น of international migration ก็ได้นะคะอาจจะเพิ่มเป็น international migration in GMS ก็ได้เหมือนกันนะเสร็จแล้วเขียนต่อเองนะคะให้ทำเองหลังจากนั้นพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีนะคะถ้ามีอะไรสงสัยตรงนี้ก็ถามได้ในคลาสแต่ทีนี้อย่าลืมว่าตรงนี้ตรง activity 2เขาให้เขียนเป็น paragraph เลยซึ่งในที่นี้คือ step 4 นะคะ step 4 ก็คือจะต้อง paraphrase เขียนเป็น sentence เขียนพวกนี้เป็น sentence และเขียนให้เป็นคำพูดของตัวเองก็คือ paraphrase ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วถึงมาทำอันนี้ฉะนั้นให้เวลาตัวเอง pause แล้วทำนะคะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วดูข้อต่อไปนะคะ What do you think about internal migration? Write a paragraph, express your opinion เคยบอกไปแล้วว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะในความคิดของนักศึกษานะคะ What do you think about international migration? นั้นเขียน paragraph ลงไปแน่นอน in my opinion หรือว่า I think blah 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 ลองเขียนไปว่าในความคิดของเรานะคะคิดยังไงกับ international migration ถ้าเขียนเสร็จแล้วเสียดายเนาะอยากฟังความคิดเห็นของนักศึกษาจังเลยผ่านก็ได้ทีนี้มา activity 3 นะคะ activity 3 ลองมาดูกันนะคะเดี๋ยวจะให้ฟัง radio program นะคะ radio program solution of international migration and complete the notes ดังนั้นนักศึกษาอ่านซะก่อนตรงนี้ซะก่อนนะคะ Notes on International Migration จะได้ฟัง radio program ที่จะมีคนสัมภาษณ์กันเกี่ยวกับ International Migration
นั้น number no นั่นคือ number นะคะ number of migrant workers in Thailand มีกี่คน number of unregistered ก็คือไม่ได้ถูกลงทะเบียน workers นะคะมีกี่คน solution for unregistering solution ก็คืออะไรทางแก้ใช่ไหมคะทางออกการหาทางออกทางแก้ไข for unregistering ก็คือสำหรับคนที่ไม่ register มีอะไรบ้าง info ก็คือ information about registration procedure ซึ่งมีอะไรบ้างนะคะซึ่งจะต่อด้วย risks of irregular migration be easily accessible ก็คือ risk of irregular migration be easily ก็คือถูกความเสี่ยงในการเป็น migration ที่ผิดกฎหมายหรือว่าไม่มี document เนี่ยมันง่ายมากนะคะซึ่งเพื่อที่จะ get protection from being expel ก็เหมือนคำตะเกียเหมือนคำว่า kicked out แต่ว่า fire ก็คือแปลว่าโดนไล่ออกนะคะเพื่อป้องกันจากการโดนไล่ออกใช่ไหมคะเป็นยังไงเขาต้องการอะไรตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังแล้วก็ลองฟังแล้วโน้ตตามดูว่าจะได้ไหมนะคะแบบนึงเอามาเดี๋ยวมาพร้อมนะ Unit 4 Lesson 2 Activity 2 Listen to an interview on the solutions of international migration and take notes. Good morning, listeners. Welcome to the program. Here with us today is Ms. Supatra Watana, a researcher from the Ministry of Social Development and Human Security. Today, she will talk about the solutions of international migration. Welcome to our program. Good morning and thank you. I'm also glad to have a chance to share my experience with you here. Why don't we start right now? How many migrant workers are there in Thailand nowadays? There are around 2.5 million migrant workers in Thailand. However, only half of them have registered with the Ministry of Interior. Why are only half of them legal workers? Well, there are many factors regarding to the registration process. The procedures and processes are considered by the migrants to be too complex and too expensive. Yes, I have heard that a lot. What do you think you should do to solve this problem? Firstly, information about registration procedures, the benefits of regular migration, and the risks of irregular migration should be easily accessible. As a result, migrant workers in Thailand will be persuaded to register with the ministry. I agree that the information of how to register is important. Also, we should give migrant workers the knowledge of the benefits of being regular workers and the risk of being irregular workers to persuade more of them to register with the ministry. But this doesn't solve the expensive fees. Yes, you are right. But it is the first step that we should do to persuade more migrant workers to register with us. We would like them to know that becoming regular or legal workers is beneficial for them. What are the benefits of being registered? The obvious benefit is that having a recognized legal status in a foreign country provides the workers with protection from being expelled from the country. Second, in countries such as Thailand, registration ensures entitlement to public health services and other legal benefits for workers. I see your point for this. What about the expensive fees and complicated procedures? Can we do anything? Surely we can. We could reduce the costs related to passport insurance, administrative fees and recruitment, making regular migration less expensive than irregular migration.
Do you mean less expense on registration procedures can also persuade migrant workers to register to get protection and benefits from doing so? Exactly. Do you think less expense and simpler procedure of registration will be persuasive enough for migrant workers? I hope so. Thank you for being here with us today to give us useful information. You're welcome. หลังจากฟังเสร็จแล้วถ้าใครอยากฟังอีกเปิดซ้ำเอาเองนะคะกรอกลับไปเองทีนี้มาดูคำตอบกันนะคะ Number of migration worker in Thailand มีได้เท่าไหร่ได้ไหม 2.5 million ทำไมมันไม่ตรงนะคะเอาไม่ได้ไม่เป็นไร 2.5 million for number of unregistered worker 1.25 million ได้ไหม 1.25 นะคะต่อไป info about registration procedures นะคะก็คือมี benefit of regular migration ได้ไหมคะ benefits of regular migration เดี๋ยวแป๊บนึงregular migration ได้ไหมต่อไป risk of irregular migration be easily accessible get protection from being expelled and other legal benefits ได้ไหมคะI hope so นะอีกอันนึงก็คือreduce registration cost ได้ตอนนี้ไหมถ้าได้ก็ยินดีด้วยนะคะมาดูต่อนะคะข้างล่างเขาบอกให้ read following excerpt taken from the research paper ก็คือเอามาจากการวิจัยนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ excerpt ก็คือเหมือน extract หรือ selection นะคะที่เอามาจาก research แล้วก็ add more solution to following notes นะคะให้อ่านนะคะอ่านซินี่เขาพูดถึง solution to problems นะคะ caused by unregistered worker ก็คือทางออกหรือทางแก้ไขสำหรับปัญหาที่มีสาเหตุมาจากการที่คนทำงานไม่ได้จดทะเบียนนั่นเองนะคะregistration procedure นะคะมีอะไรบ้างก็คือในขั้นตอนการ register คือการลงทะเบียนนะคะ procedure ก็คือเหมือนกับ process ก็คือกระบวนการนะคะกระบวนการการลงทะเบียน simplifying and making more accessible procedure that are easy to understand and follow for low skill migrant workers นะคะก็คือ simplify ก็คือ simple มาจากคำว่า simple ก็คือง่ายทำให้ง่ายนั่นเองนะคะทำให้ง่ายลงนะคะก็คือเหมือนกับขั้นตอน
ให้ more accessible ก็คือให้เข้าถึงง่ายขึ้นนะคะกระบวนการเนี่ยให้ง่ายลงและทำให้เข้าถึงได้ง่ายเพื่อที่จะ easy to understand and follow easy to understand and follow ก็คือทำให้เข้าใจง่ายและปฏิบัติตามได้ง่าย for low skill migrant worker นะคะสำหรับพวก low skill ต่อไป giving information of benefits of being registered and risks of being unregistered ก็คือ giving information ให้ข้อมูลใช่ไหมคะให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับผลประโยชน์การ register ผลประโยชน์ของการลงทะเบียนแล้วก็ risk ของ being unregistered นะคะก็คือทำบอกทั้งผลประโยชน์แล้วก็ risk ถูกไหมต่อไป reducing registration cost ก็คือทำให้ถูกลงใช่ไหมคะก็คือราคาของการจดทะเบียนเนี่ยให้ถูกลงทำให้การเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายเนี่ยเป็นราคาที่ถูกกว่าการเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายนะพูดถูกไหมการเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายนั้นสามารถเป็นได้โดยที่ถูกกว่าการเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายlegislation หมายถึงการออกกฎหมายนะคะหมายถึงการออกกฎหมายต่างๆ national legislation should require penalties นะคะ penalties ก็คือควรจะมีการ penalty ก็คือเหมือน punishment อะคือเหมือนมีค่าปรับนะคะแล้วก็ or sanction sorry มีแมลงมาเกาะ or sanction against employers hiring irregular migrant workers where such provision already exist นะคะ sanction ก็คือเหมือนกันอนุมัตินะคะคือควรจะมีการลงโทษแล้วก็อนุมัติให้ against เนี่ยก็คือต่อต้านการที่มี employer ก็คือผู้จ้างแรงงานเนี่ยจ้างแรงงานผิดกฎหมายหรือแรงงานต่างชาตินะคะที่มีการจัดหา provision ก็คือการจัดหา already exist ก็คือที่มีการจัดหาอยู่แล้วนะคะก็เหมือนกับให้ออกกฎหมายที่มีการทำโทษผู้ที่จ้างแรงงานผิดกฎหมายหรือว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะหลังจากที่อ่านเสร็จแล้วมาตอบคำถามในนี้นะคะตอบคำถามให้เวลาตัวเอง5นาทีไม่ควรจะถึง5นาทีด้วย3นาทีจับเวลาตัวเองนะจับย่าง1 2 3จับจับเสร็จแล้วมาดูนะคะคำตอบก็คือหลังจาก reduce cost แล้วทำไงต่อเขามี reduce cost give info อยู่นี่ฉะนั้นเหลืออีก1อันก็คือ simplifying นะคะ simplifying and make more accessible procedure นี่ขอกลับมาเลยได้ไหมตอบได้ไหมอันนี้นะคะคำตอบนะต่อไป registration ก็คือให้อะไรคะ should require penalties ใช่ไหมpenalties สิ่งนี้เลยได้ require penalties and sanction against employers hiring ก็คือ employers who hiring with irregular migrant workers นั่นเองนะคะมาใส่
ไม่เป็นไรประมาณได้คำตอบไหมคะถ้าได้คำตอบแล้วเอาโน้ตอันนี้มาเขียนนี่เห็นไหมคะ write a paragraph on solution on international migration in GMS ใส่ต่อที่นี้ in Greater แม่ของsubregion นะคะใช้โน้ตตัวนี้มาเขียนparagraph ตรงนี้ซึ่งไม่น่าจะยากอย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะคะก็คือ topic sentence นี่เขาพูดถึงอะไร solution ก็คือทางออกถูกไหมคะทางออกสำหรับ unregistering ลองให้เวลาตัวเองประมาณ3 นาทีในการคิดtopic sentence ลองเขียน topic sentence ก่อนนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นต้นให้แล้วเดี๋ยวไปเขียนต่อเองเขียนยังเมื่อพูดถึง solution นะคะมันก็ต้องหมายถึง problem นะคะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องพูดถึงก็ต้องพูดถึงsolution ของ problem of อะไรในที่นี้เขาพูดถึง international migration ถูกไหมคะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ international migration นะคะเดี๋ยวถ้าไม่ชัวร์หรือว่าอยากให้ตรวจtopic sentence ให้พิมพ์ลงคอมเมนต์ข้างใต้ได้นะคะหรือว่าไปถามในคลาสก็ได้นะThe problem of international migration can be solved with the following solutions พอเริ่มแบบนี้ The problem of international migration can be solved with following solutions อันนี้จะเขียน solution for registering ใช่ไหมคะหรือว่าหลังจากนี้อาจจะพูดถึง the solution for registering นิดนึงก็ได้แล้วก็มาทีละข้อทีละข้อทีละข้อใช่ไหมคะมันหรือว่าแบ่งเป็น2 อันก็คือ solution for unregistering แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ legislation นะคะลองเขียนดูแล้วค่อยไปดูกันจริงๆมันมีอีกอันหนึ่งขอให้ทำ activity 4 แล้วก็ activity 5 มาด้วยเนาะเพราะว่าเวลาเราน้อยโอเคไหมถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามนะคะขออธิบายแล้วกัน Do you think the solution suggested in previous activities can be effectively applied to solve the problem of international migration in Thailand? Why or why not? ก็คือ solution ที่เขา suggested ตรงนี้ใช่ไหมคะสามารถ apply ก็คือการ apply ก็คือนำไปใช้นะคะ apply to solve the problem of international migration in Thailand หรือเปล่านะคะใช้ความคิดของตัวเองประเด็นไหนได้ประเด็นไหนไม่ได้ลองเขียนดูนะคะแค่นี้
มีปัญหาอะไรไว้ถามในคลาสหรือถามใต้คอมเมนต์นะคะถ้ามีเวลาจะรีบมาตอบหวังว่า everything จะโอเคนะ please okay we'll see you next class นะคะ